บหมู ลาบไก่ข้าวโพดของหลาน ใส่ เสร็จ ปลา แล้ว กง ค่ะ ย่างก็เสร็จแล้วนะคะย่าเอามาฝากนะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งรอคุณย่ามาสอนทำกับข้าวกันเลย ย่าเอามาฝากนะ